เจงกิสข่านมหาบุรุษผู้สถาปนาจักรวรรดิมองโกและพิชิตดินแดนที่กว้างใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกแต่ภายใต้รัศมีแห่งอำนาจพระองค์ได้ทิ้งปริศนาที่มืดดำที่สุดไว้2ประการคือตำแหน่งสุสานที่สาบสูญไปนานกว่า800ปีและตั้งแต่ปี 2003 มีการศึกษาชี้ว่า1 ใน 200ของผู้ชายทั่วโลกคือทายาทของจักรพรรดิผู้พิชิตเจงกิสข่านทฤษฎีนี้เป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นเพียงความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ทางพันธุศาสตร์คลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปเจาะลึกความลึกลับของสายเลือดราชวงศ์มองโกโบราณในคลิปนี้ครับการศึกษาทางพันธุศาสตร์เผยสถิติที่น่าทึ่งว่าผู้ชายในเอเชียราว16 ล้านคนหรือ1 ใน 200ของประชากรชายทั่วโลกสืบเชื้อสายมาจากต้นตระกูลเดียวกันซึ่งเชื่อว่าเป็นเจงกิสข่านผู้ก่อตั้งจักรวรรดิมองโกร่องรอยทางพันธุกรรมนี้กระจายตัวหนาแน่นตั้งแต่จุดสูงสุดของประเทศมองโกเลียคาซัคสถานปากีสถานไซบีเรียรัสเซียลากยาวจากชายฝั่งแปซิฟิกของจีนไปจนถึงทะเลแคสเปียนเหมือนแผนที่สงครามพิชิตโลกของจักรวรรดิมองโกในอดีตอย่างน่าประหลาดเมื่อคำนวณจากอัตราการกลายพันธุ์นักวิจัยพบว่าบรรพบุรุษร่วมของคนกลุ่มนี้มีชีวิตอยู่เมื่อ 1,000 ปีก่อนในช่วงปีค.ศ. 700 ถึง 1,300 ซึ่งตรงกับยุคสมัยของเจงกิสข่านพอดีนักวิจัยตั้งข้อสังเกตว่าการแพร่กระจายของสายเลือดระดับมหึมานี้ไม่ได้เกิดจากความได้เปรียบทางชีวภาพแต่เป็นผลมาจากสถานะทางสังคมของชนชั้นปกครองนักประวัติศาสตร์เปอร์เซียบันทึกว่าเพียง100 ปีหลังเจงกิสข่านเกิดเขามีทายาทที่อยู่อย่างสุขสบายบนกองเงินกองทองกว่า 20,000 คนข้อมูลทางพันธุศาสตร์และสถิติจึงชี้ชัดว่านี่คือร่องรอยของชนชั้นนำที่เข้าถึงผู้หญิงจำนวนมหาศาลผ่านภรรยาและสนมในฐานะผู้ชนะสงครามการแผ่อำนาจไม่ใช่แค่การยึดครองดินแดนแต่ยังรวมถึงการส่งต่อสายเลือดพร้อมกำจัดศัตรูเพศชายในพื้นที่ทิ้งไปส่งผลให้ยีนของเขากระจายตัวอย่างรวดเร็วเกินกว่าจะเป็นเพียงเหตุบังเอิญตามธรรมชาติกุญแจสำคัญที่นักวิทยาศาสตร์ใช้ไขปริศนานี้คือโครโมโซม Y รหัสทางพันธุกรรมที่ถ่ายทอดจากพ่อสู่ลูกชายโดยตรงต่างจากโครโมโซมส่วนอื่นที่จะผสมรวมกันระหว่างพ่อและแม่โดยคุณสมบัติที่แทบไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยตลอดหลายชั่วอายุคนนักวิจัยจึงใช้มันเป็นเครื่องมือสืบหาบรรพบุรุษร่วมในสายพ่อได้อย่างแม่นยำในปี 2003 ทีมวิจัยของทาเทียนาเซอร์จาวตรวจ DNA ผู้ชายกว่า 2,000 คนทั่วเอเชียและพบกลุ่มตัวอย่างจำนวนมหาศาลที่มีโครโมโซม Y แทบจะเหมือนกันทุกประการพวกเขาเรียกกลุ่มสายเลือดนี้ว่า Star Cluster เนื่องจากแผนภูมิการกลายพันธุ์แผ่ออกมาจากจุดศูนย์กลางเดียวซึ่งข้อมูลนี้ไปสอดคล้องกับมุกกปาฐะหรือคำบอกเล่าของชาวฮาซาราในปากีสถานและอัฟกานิสถานที่เชื่อมาตลอดว่าตนเองสืบเชื้อสายจากเจงกิสข่านซึ่งในตอนแรกนักประวัติศาสตร์ยังไม่ปักใจเชื่อแต่เมื่อมีการตรวจโครโมโซม Y ของชาวฮาซาราผลปรากฏว่าพวกเขามีรหัสพันธุกรรมอยู่ในกลุ่ม Star Cluster จริงและที่น่าทึ่งคือยีนกลุ่มนี้ไม่พบในประชากรกลุ่มอื่นในปากีสถานเลยยืนยันว่าสายเลือดนี้ถูกนำเข้ามาจากภายนอกโดยเฉพาะสอดคล้องกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ระบุว่าเจงกิสข่านเคยส่งกองทหาร10 หน่วยราว 20,000 นายไปประจำการอยู่ในภูมิภาคนั้นซึ่งแม้จะสรุปไม่ได้ 100% ว่าทุกคนคือลูกหลานโดยตรงของตัวเจงกิสข่านเองหรือไม่แต่มันพิสูจน์แล้วว่าตำนานที่ชาวฮาซาราเล่าขานกันมานั้นมีเค้าโครงความจริงอย่างไม่อาจปฏิเสธได้เพื่อตามหาเจ้าของร่องรอยพันธุกรรมนี้ได้มีการสืบเสาะเริ่มต้นขึ้นในภูมิภาคอูเลเตาทางตอนกลางของประเทศคาซัคสถานพื้นที่ยุทธศาสตร์ตามตำนานของจักรวรรดิมองโกซึ่งเชื่อมโยงกับโจชิโอรสองค์โตของเจงกิสข่านและผู้ปกครองคนแรกแห่งโกลเด้นฮอร์ดบันทึกของจามาลอัลคาซีระบุว่าโจชิเสียชีวิตขณะล่าสัตว์ในภูเขาอูเลเตาจากการตกม้าคอหักและเชื่อกันว่าร่างของเขาถูกฝังอย่างลับๆในภูมิภาคนี้ตามธรรมเนียมชนชั้นสูงมองโกทีมนักวิจัยนานาชาติจากคาซัคสถานสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นได้ตรวจสอบสุสานชนชั้นสูง4 แห่งในอูเลเตาโดยเชื่อว่าหนึ่งในนั้นเป็นของโจชิการสืบสวนทางนิติวิทยาศาสตร์มุ่งเน้นไปที่รหัสพันธุกรรมบนโครโมโซม Y ซึ่งผลการตรวจ DNA จากซากโครงกระดูกยืนยันว่าบุคคลในสุสานเหล่านี้มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดพ่อร่วมกัน
คืออยู่ในกลุ่ม Star Cluster จริงแต่กลับอยู่ในแขนงหายากบ่งชี้ว่านี่อาจจะเป็นลายเซ็นทางพันธุกรรมของกลุ่มผู้ปกครองหรือราชวงศ์ซึ่งมีความจำเพาะและหายากกว่ากลุ่ม Star Cluster หลักที่กระจายอยู่ในประชากร16ล้านคนในปัจจุบันแม้สุสานจะถูกเรียกว่าสุสานโจชิและพบรหัสพันธุกรรมที่เชื่อมโยงกับสายเลือดมองโกแต่ผลการศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถยืนยันได้ 100% ว่าร่างนั้นคือโจชิจริงตามประวัติศาสตร์โจชิเสียชีวิตในปี 1227 แต่ผลของการตรวจอายุจากคาร์บอนกัมมันตรังสีของกระดูกร่างต้องสงสัยพบว่าอยู่ในช่วง 1286 ถึง 1398 ซึ่งใหม่กว่าช่วงชีวิตของโจชิประมาณ 60 ถึง 100 ปีนักวิจัยสันนิษฐานว่าสุสานนี้อาจถูกสร้างขึ้นโดยทายาทรุ่นหลังของโจชิที่หันไปนับถือศาสนาอิสลามและสร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้หรือตั้งชื่อตามโจชิเพื่อเป็นเกียรติเท่านั้นอย่างไรก็ตามข้อค้นพบนี้ได้ท้าทายทฤษฎีเดิมเกี่ยวกับ Star Cluster ที่กระจายตัวอยู่ว่าไม่ใช่สายเลือดโดยตรงของกษัตริย์อย่างที่เคยเชื่อกันและสายเลือดกษัตริย์ที่แท้จริงนั้นอาจซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งนำไปสู่การตั้งคำถามสำคัญว่าแล้วยีน Star Cluster ที่แพร่หลายมหาศาลในผู้ชายเอเชียมาจากไหนงานวิจัยในปี 2018 โดยนักวิจัยใช้การบูรณาการข้อมูลระหว่างการถอดรหัสพันธุกรรมขั้นสูงการคำนวณอายุทางสถิติที่เทียบกับจุดอ้างอิงทางประวัติศาสตร์และการใช้ข้อมูลนิติวิทยาศาสตร์จากซากโครงกระดูกจริงพบว่าบรรพบุรุษร่วมกันของกลุ่มยีน Star Cluster มีอายุเก่าแก่ถึง 2,576 ปีซึ่งเกิดก่อนยุคเจงกิสข่านนานนับพันปียีนนี้มีต้นกำเนิดแถบเทือกเขาต้าซิงอันหลิงตอนเหนือซึ่งเป็นถิ่นฐานดั้งเดิมของบรรพบุรุษชาวมองโกนักวิจัยจึงสรุปว่า Star Cluster คือรหัสของชาวมองโกทั่วไปที่สะท้อนถึงการอพยพขยายตัวของชนเผ่าโบราณมากกว่าจะเป็นสายเลือดที่สืบมาจากจักรพรรดิเพียงคนเดียวนอกจากนี้หลักฐานเชิงประจักษ์ที่สำคัญที่สุดคือดายันคานผู้สืบทอดสายเลือดโดยตรงจากเจงกิสข่านที่มีบันทึกชัดเจนกลับมีกลุ่มยีน M407 ซึ่งต่างจากกลุ่ม Star Cluster อย่างสิ้นเชิงสิ่งนี้ชี้ให้เห็นว่าในขณะที่คนส่วนใหญ่ในจักรวรรดิมีกลุ่มยีนพื้นฐานร่วมกันแต่ว่าสายเลือดราชวงศ์อาจจะเป็นกลุ่มยีนเฉพาะที่หายากและซ่อนตัวอยู่อย่างเป็นเอกเทศการค้นพบนี้ได้เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์โดยแยกแยะระหว่างรอยเท้าของชนเผ่ากับลายเซ็นของราชวงศ์ออกจากกัน Star Cluster คือพยานของการขยายตัวของประชากรมองโกลในภาพรวมส่วนกลุ่มยีนที่จำเพาะอย่าง M407 หรือแขนงย่อยที่หายากต่างหากที่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการระบุตัวตนที่แท้จริงของเจงกิสข่านและลูกหลานของพระองค์หลุมศพของเจงกิสข่านยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกจนถึงปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ระบุว่าตราบใดที่ยังไม่พบพระศพและหลักฐาน DNA โดยตรงเราก็ไม่อาจยืนยันรหัสพันธุกรรมที่แน่นอนของมหาบุรุษผู้นี้ได้ 100%บันทึกของราชิดอันดินนักประวัติศาสตร์เปอร์เซียระบุว่าพิธีฝังพระศพถูกจัดขึ้นอย่างลับที่สุดโดยขบวนเคลื่อนพระศพจะสังหารทุกคนที่พบเห็นเพื่อปิดปากหลังจากฝังพระศพในหลุมลึกแล้วจะมีการใช้ม้าหลายพันตัววิ่งเหยียบย่ำเหนือบริเวณนั้นจนราบเรียบและปลูกหญ้าทับเพื่อลบทุกร่องรอยให้กลมกลืนไปกับทุ่งหญ้ากว้างแม้จะมีการสันนิษฐานสถานที่ฝังไว้หลายแห่งทั้งแถบเทือกเขาต้าชิงอันหลิงตามความเชื่อของมาโกโปโลหรือเทือกเขาเคนตีในมองโกเลียที่นักวิชาการปัจจุบันให้ความสนใจมากที่สุดตามตำนานมองโกและบันทึกทางประวัติศาสตร์เช่นจาก The Secret History of the Mongol ซึ่งระบุว่าเจงกิสข่านถือภูเขานี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเคยหลบภัยที่นี่แต่การสำรวจนับตั้งแต่ปลายทศวรรษที่ 1990 ก็ยังไม่พบร่องรอยของหลุมศพจักรพรรดิประเด็นที่สั่นคลอนวงการวิทยาศาสตร์มากที่สุดคือความจริงที่ว่ากลุ่มยีน Star Cluster ที่แพร่หลายในคน16ล้านคนนั้นอาจจะเป็นเพียงยีนของชาวมองโกทั่วไปทำให้การระบุอัตลักษณ์ของเจงกิสข่านยังคงเป็นความท้าทายต่อไปครับว่ารหัสพันธุกรรมสายเลือดใดกันแน่คือต้นกำเนิดที่แท้จริงของราชวงศ์ข่านผู้เคยพิชิตโลกที่แท้จริงCBD Immunity Gummies เป็นสูตรที่ออกแบบมาเพื่อการดูแลภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะโดยมีส่วนผสมของสารสกัดเห็ดลิ้นจือและซิงค์กลูโคเนตครับผลิตภัณฑ์นี้เน้นแนวทางการปรับสมดุลภูมิคุ้มกันในระยะยาวมากกว่าการกระตุ้นแบบเฉียบพลันเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นดูแลภูมิคุ้มกันแต่ว่าไม่ต้องการใช้ยาครับ
ผู้ใช้ที่รับประทานอย่างต่อเนื่องจะรู้สึกว่าร่างกายตอบสนองต่อเชื้อหวัดได้น้อยลงและเมื่อเจ็บป่วยก็ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ